โวยวายค่ะแม่สวัสดีค่ะโวยวายไม่ได้ไปอาบน้ำกับน้องโอ้โอ้หงุดหงิดผมไม่ได้ไปอาบน้ำกับน้องค่ะแม่หงุดหงิดเลยโวยวายใหญ่เลยแก้วก็จะเข้าป่าค่ะทางนี้ก็วุ่นวายค่ะแม่ทางนู้นหนีเข้าป่าค่ะอุ้ยทางนู้นหนีแล้วโวยวายค่ะแม่สวัสดีค่ะโวยวายทางนี้ไม่ยอมไม่ได้ไปอาบน้ำกับน้องหนูไปด้วยโอ้หนูไปด้วยตรงนู้นก็ไปกันแล้วค่ะแม่แก้วกับน้องดุใจไปแล้วผมไม่ได้ไปอาบน้ำกับน้องค่ะแม่เงินงิดเลยโวยวายใหญ่เลยโอ้ลมเลยดูแม่แก้วก็จะเข้าป่าค่ะทางนี้ก็วุ่นวายค่ะแม่ทางนู้นหนีเข้าป่าค่ะทางนู้นหนีแล้วทางนู้นไปแล้วทางนี้วุ่นวายทางนี้ไม่ยอมหนูไปด้วยหนูไปด้วยทางนู้นก็ไปกันแล้วค่ะแม่แก้วกับน้องดุใจไปแล้วโอ้ยเนาะพ่อไม่ว่างวันนี้พ่อไม่ว่างโอ้หลังก่อนเดี๋ยวพ่อพาเดินลมเลยแม่แก้วก็อยากอยู่ด้านนอกด้วยไม่อยากเข้าโค้งดูค่ะแม่แก้วก็ไม่ไปโอ้ยเนาะน้อยพ่อไม่ว่างวันนี้พ่อไม่ว่างหลังก่อนเดี๋ยวพ่อพาเดินแม่แก้วก็อยากอยู่ด้านนอกด้วยไม่อยากเข้าโค้งดูค่ะแม่แก้วก็ไม่ไปน้อยพี่ลุงไปอาบน้ำอีหล่าก็ตามไปด้วยค่ะ
รถมาขาโผล่ออกกำลังกายอีกแล้วสาวๆนี่วิ่งดูหน่อยลูกเนี่ยถอยผมไปเจ็บไหมน้องดวงพากันวิ่งน่ะโดนเจ็บไหมถูกไหมพ่อถูกตรงไหนมาเนี่ยมาพาน้องวิ่งนะพี่รุ่งนั่นเอาไหนถูกตรงไหนอ๋อถูกนิดนึงไม่เป็นแผลหรอกถูกไหม